ตอนนี้ผมมาเตียวตีถนนห้วยแก้ววันนี้ลุงตีมากับลุงตีจะพาผมไปเอี่ยวน้ำตกห้วยแก้วลุงตีบอกว่าสมัยวัยรุ่นเอาสาวไม่เอี่ยวแต่สาวที่นี่นะโอ้โหสาวคนไหนอันนี้คนเลยเตียวมาเอารถไว้ตีครัวศิลปาชีพและกระเตียวมาไก่หน้าสวนสัตว์อันนี้เป็นเต้าหลวงคงคำป้ายหน้านี่เป็นน้ำตกห้วยแก้วทางขวานี่ก็คือสถานีตำรวจท่องเที่ยวถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรอย่างก็มาหาตำรวจท่องเที่ยวอิดคนนะครับว่าเสื้อขาวเพราะผมเป็นไผ่นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นอันนี้ถึงเขตอุทยานแห่งชาติสุเทพดอยปุยละตัวผมมานะอันนี้ก่อวัดอิฐขนาดนี่ใครไปเคยมาต่อซ้อหาปลายน้ำตกห้วยแก้วฟ้าเซตนี่ก็อยู่ทางซ้ายมือท่านนี้ก็จะเป็นป้อมยามห้วยแก้วอันนี้จะเป็นวัดก็ครับนักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นอยู่ตั้งหน้าปะทางขวามือนี่วัดหมู่บุญถือว่าวัดโชติกุลสุวรรณนารามแล้วก็เลยไม่น้อยก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอันนี้เป็นครูบาคุณอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยทางซ้ายมือนี่ก็มีเพิ่นขายดอกไม้มีอยู่10 ล้านตัวกันเลือกกันเถอะครับ10 ล้านตัวกันเดี๋ยวเพิ่นถึงเอิญแค่จอดรถมาเพิ่นถึงเอิญครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ไม่ไหวครูบาหันเพิ่นถึงเอิญล้านหันเอิญล้านนี่คืออนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยคือจะไปขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพจะต้องไหว้ครูบาก่อนบริเวณนี้ก็จะเป็นตีจอดรถสีล้อแดงแถวๆนี้มีร้านเงินห้วยแก้วอยู่อันนี้ก็เป็นร้านก้าของชุมชนอยู่ที่นี้โอ้ยอันนี้ก็สับตำส้มมีขนมครกอันนี้ร้านอาหารต่อไปนะอันนี้ตั้งหน้านี่คือน้ำตกห้วยแก้วอันนี้ Google ปลารถ Google เห็นละอย่างนี้คอลเลกชันรูปภาพสำหรับแอปแผนที่ของ Apple mapapple.com อันนี้เป็นรถของคอลเลกชันรูปภาพสำหรับแผนที่ apple.com เพิ่งกำลังรออยู่เขากล้องเป็นล้านนะครับก็นักขนาดนี้ที่เพิ่งก็กำลังจะตีจอดรถบริเวณก่อนเข้าน้ำตกห้วยแก้วนี่ครับอันนี้ตึงซ้ายตึงขวานี่แม่นหมดเลยค่อนข้างบมีตีจอดนักแต่ก็มีอยู่แล้วครับถึงบริเวณน้ำตกห้วยแก้วละนี่ครับมานี่ตึงมีร้านค้าตึงซ้ายตึงขวาก่อนไปจะซื้ออย่างก็ได้ถ้าเพิ่นใจดีเดี๋ยวเพิ่นนึกแถมมือนี่ครับน้ำตกห้วยแก้วทางเข้านี่ก็จะมีโปสเตอร์ขายตอนนี้ผมตัวนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาชื่อยังมูเตอร์เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสวัสดีครับ
อ๋ออันนี้มีสินค้าผู้สูงอายุเนาะครับ สินค้าของผู้สูงอายุอยู่ครับมาอุดหนุนกันได้เอาแล้วเข้าเขต อุทยานแห่งชาติ เป็นเขตปลอดสุราเพิ่นห้ามกินเหล้าเนอะจิบได้ เพิ่นบอกว่าเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โปรดนำขยะของท่านออกมาด้วย โปรดกลับออกมาก่อนเวลา5 โมงแรงเข้ามานี่มีป้ายบอก ติดต่อสอบถาม information สมุดคัดกรองผู้ชมน้ำตกไอ้แก้วโอ้แต่นี้มีนักท่องเที่ยวฝรั่งเนอะนักขนาดดูอันนี้ปัจจัยอมวยเนาะ ใช่ครับ ก็จริงก็ว่า หมอยังไม่มาครับ เฮ้ยไม่มา ตอนนี้ก็เรียนไปก่อนนะครับ ดูอาแมมไปก่อนนะครับ โอ้เป็นว่าฝรั่งเนี่ยมันก็หุ่มน้ำตกเหมือนกันเนาะฮะลุงฝรั่งนี่ก็หุ่มน้ำตกเหมือนกันเนาะเกิดฮอดสมัยเมื่อหนุ่มๆลุงป้าสาวที่ไหนไม่เอวนี่ อย่างเงี้ย อ่ะลุงสมัยสาวๆป้าลุงมีสาวมาแอวอ่ะ บอกเคยปลาครับ บอกให้ป้ามาเลยกะ บอกเคยครับ เอ้าก็เป็นทีนลุงแบบนี้กะ มันก็แม่นแต่ว่าบัดได้ปลามา ป้าไปที่อื่น ต่างคนต่างเที่ยวมาด้วยกันแต่เอาเนาะ บ่ได้ปลามาต่างคนต่างเตียวกัน แต่นัดเจอกันที่นี่ บัดได้นัดบัดได้ มาปิ้งกันที่นี่เลย อยากมาก็มาอากาศ อ้าวกะ เออ อ๋อ อยากมาก็มาไปยากเนี่ยกันน้ำตกห้วยแก้วเนี่ย อ๋อลูกเทคโนมานี่มันได้เนาะ เนาะมันแบบใจว่าไปอยู่แถวป่าไผ่อย่างมันไก่อันนั้นนะอยู่ในห้วยในดอยมันบอกเงียบนี่คนเป็นสบายกับน้ำตกห้วยแก้วนี่มันของผู้เชียงใหม่เขาหรอก อ๋อนี่นะน้ำตกห้อยแก้วนี่นะลุงเกิดมาก็ได้ยินแล้วเนาะ เกิดมาไม่ได้ยินด้วยจ้ะ บ้า ต้ ท่าน ใหญ่มา ใหญ่มากนะใหญ่มากมัน เกิดมาหมูคิงเด้อ นี่ก็อันนี้มันน้ำหนักอยู่เนาะ ช่วงนี้มันก็ อืม ปลายมันจัดปลายฝนก็บาเชิงเนาะ ครั มั บ นล้ำมาหน่อยแล้วมันกลางหนาวละแต่ นี่ ว่า นะ ก็แต่ก็น้ำก็ยังมีอยู่ เดี๋ยว น้ำยังนักอยู่ครับ ถ้า สม แรงนี่น้ำจะแห้งหน่อย สมัยก่อนกับสมัยนี้สมัยก่อนไหนหนักกว่ากัน ตอนสมัยก่อนนั่นนะ เออ ฉันเชื่อก็ไม่ได้ล่ามดูน้ำสักกระไดโหย ดูสาว ดูสาว ก็ดูธรรมชาติ อ๋อดูธรรมชาติ เออ หุ่นงาม ดูอะไรอย่างที่เป็นธรรมชาติไป ๆอ๋อดูธรรมชาติ แต่ว่าน้ำมันก็นักอยู่ กะ อืมคนแต่ก่อนรุ่นก่อนผมสักหน่อยนี่นะ เออ ก็สักรุ่นสักอายุสัก70 ปลายเนี่ยเนาะ เออ ส่วนผมมันเศร้าปลายหรอก เข้าไปอ่ะ รุ่นกันสักหน่อยนี่บ่ได้ อ๋อ ก็เปิ้นก็ว่าที่นี่น้ำนักบันนักนี่นะ เออ อยู่เทคโนได้ยินเสียงอ่ะ โอ้โทษ อยู่เทคโนได้ยินเสียงน้ำนะ มันดังบอกใดตอนนั้น เสียง น่ะ น้ำตกนะน้ำตกห้วยแก้ว มันดังบอกใด แล้วประเดี๋ยวมันบ่ได้ยินอ่ะ อ๋อไม่ได้ยินเลย อยู่หมอกคูบาที่ยังบ่ได้ยินอ่ะ แต่เนาะ เพราะว่า อ๋อ แต่ก่อนนี่น้ำนักบันนักคือเราเถอะ แม่เนาะมันจะตกลมบ่มๆๆๆมันเนาะ เพราะว่าอยู่แถวเทคโนพุ่นนะครับ จะหันลุ้งเลยนะ อ๋อหันลุกขึ้นเลย หันลุ้งแถว อ่ะ ห้วยแก้วเนี่ย เออ แสดงว่าละอองน้ำมันเยอะมาก ไปต่อครับอ๋อไปไหนซ้ายหรือขวา แล้วเนี่ยกะ ตรงนี้กะ น้ำตกสูงมากนะครับ ไอ้สักคิวมี แล้วก็มุมของลุงตีเป็นหนังตรงไหนนี่ ก็แล้วแต่เขานะ ตัดได้ข่าวปลามากะตึ้งไปยอมรับสารภาพว่าลุง ปลานะก็ต่างคนต่างมานะ แต่คนต่างมา แต่เขานั่งได้เขาก็ไปนั่งท่านกัน อะไรเนี่ย โอเคนั่งก็ได้ครับ คนว่าตำนานลักห้วยแก้วเนี่ยมันมาจากบ่าวเทคโน ว่าไปเลยจ้า สมัยเมื่อ ป่าไผ่โห เออ เชิญครับเชิญครับ เจอแล้วครับอ๋อนี่เป็นบดินกีหินคัดขี้ไคนี่ลุงนี่มันเป็นหินคัดขี้ไค นี่ เอาไว้คัดขี้ไคนั่นแหละ อัน เออ เรียกว่าอันอ่ะ ก็มันเป็นหินก้อนสำหรับคัดขี้ไคอ่ะยากนะ ยกยังแบบแปรเนี่ย ยากนะ โอ้ ยากแถวเรื่องโน้นเนี่ย เล่าอย่างต้องเตียวอีตัวนี่อ๋อมาไทยบ่อันนี้เป็นว่าเก็บปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฝ่าฝืนมีโทษปรับ 1,000 บาท
อันนี้เป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติมันพบไปวังบัวบานไปก่อน ไปผาเงือบไปวังบัวบานถ้าไปกับไปคนเดียวด้วย อ้าวก็ผมมีกู้อ่ะ วันนี้มากะที่อันห้วยแก้วก็พอแล้วเนาะ ครับ มาดูน้ำห้วยแก้วก่อน ว่าน้ำห้อยแก้ว ก็ได้หาน้ำห้วยแก้วมื้อละ จริงๆมันต้องเปิดเพลงห้อยแก้วด้วยนั่นแหละโอ้น้ำห้อยแก้วตัวนี้ก็นักอยู่ครับเจ้าหมดจุ่มนักอยู่อืมสมัยก่อนเป็นน้ำตกตีชื่อเสียงขนาดของจังหวัดเชียงใหม่เนาะรุ่นผมนี่สมัยนั้นผมเป็นละออนอยู่ถามว่าเกยมากว่าผมบันเนตใจเนอะเป็นคนละออนบ้านนอกนี่ใครบันนำมาห้วยแก้วนี่บันนำได้มากะฮะ เราจะต้องผัดโผล่ขึ้นลงบนก่อน ครับ เพราะว่าเราจะอยู่ทางลูกนี่ ไปทางบนกะ เราต้องผัดโผล่กันหน่อยเนาะ ครับ ไป ตัวใครตัวมันนะครับ พาดโพนหน่อย แต่มันจะมีหนทางนี่มันเป็นทางก็ให้มันจะตึกนะเนาะ ครับ ตึกแต่เราจะต้องขึ้นทางนี้ซึ่งถ้ามันเป็นหน้าฝนนี่ก็จะข้างคามเลยเนาะ แล้วลุงยังไปฝั่งปุ้น หลังจากว่า ฝั่งปุ้นอ่ะ เอาฝั่งนี้เลยกะโอ้ลุงเอาฝั่งเพ่เลยว่ะอ่ะฝั่งเพ่กับเพ่อ่ะทางดีแบบไปนี่คนเฮาจะหมดจะจุ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนาะเนี่ยน้ำตกนี่ครับส่วนนี้บหารน้ำหมวยมีกับฝรั่งปูนครับมุมนี่เป็นมุมโปรดของคนที่มาเป็นผู้ทายรูปกันลงกันหลายเนอะ เดี๋ยวเขาจะไปทางลายทุ่งเนาะ ครับ มันตึก ตากันขึ้นมาอันบ่ได้ โอ้มันตึกอ้าวลุงเขากระโดดลงเนี่ยกับลุง ถ้าปลาไอ้ายมาไอ้ายจะหู้กับว่าที่นี่ตึก เตะลุงเขากระโดดเนี่ยกะนะหม้อไปทางลมแห่งไฟอันนี้ก็จะเตียวไปเปล่าครับ ทางเดินศึกษาธรรมชาติแล้วก็วังบัวบานแล้วก็ผาเงือบผมอยากบอกเลยว่าลุงตีพลเวียงฟ้าผมไปปิดทางไปเซนนี่มันก็ตึก เดี๋ยวต้องลงเหมือนฝรั่งต้องลงมาเนี่ย เขาใจว่าปลาโหลกับเพื่อนปลาเป็นนี้ต้องขึ้นก่อน เอาตู้อู้เลย ขึ้นแล้วก็มีที่ให้เราไปชมวิวได้ อ๋อ มันก็จะได้มุมแห่งมุมนึง เป็นมุมคิดอีกเนาะ ก็เป็นแห่งมุมนึงส่วนประเทศมันเป็นแห่งมุมนึง ครับเอา ถ้าอยู่ตั้งเท่เนี่ยเราจะได้มุมเราซื้อกัน โอเคอันนั้นคือเหตุผลของลุงตีครับ มุมที่น้ำตกมันตกมาตั้งน้อยๆให้เรา ตั้งเตียวไปถึงข้างในนี่ อ๋อครับแล้วสมัยก่อนนี่เปิ่นบะเตียวอันมันก็ เตียว เตียวอี ตั้งตรงเลี่ยมเลยบ่หันเนี่ย อ๋อ เราก็ยังขึ้นไปนะเขาเป็นคนไทยบุกขึ้นได้เลย โอเคครับ ผมยังสงสัยว่าลุงตีเคยปลาไผ่มั่วขึ้นไปตั้งเส้นนั่นบอกว่าเนาะมันมีซุ่มก่อไผ่ต้นไผ่บางไว้ให้ไปอย่างบนมั่วอันนี้ก็เป็นทางเตียวละทางเตียวมาเห็นเพิกหนึ่งน้ำตกจุดนี้ก็นักอยู่น้ำนักอยู่เดี๋ยวไปจมูกผมเคยมาแอลกันนี่วันนี้ผมครับลุงตีกันเลยปลาไม่แอลน้ำตกไม่แก้วครับน้ำตกชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อเจนไหนเจนเบามาละถ้าไปถามอีพ่ออีแม่นี่ถ้าจะหู้อยู่เกยอยู่นะว่ามาน้ำตกไม่แก้วนะอันนี้ก็มาน้ำตกแห่งจ้านหนึ่งละจ้านหนึ่งก็หาจ้านสองอยู่ปะอันนี้เป็นกว่าจ้านหนึ่งอยู่ส่วนเสียงน้ำตกมันตึงม่วนแต้ๆเลยนะนี่นะโอ้จืนอกจืนใจเนาะลุงเนาะ ครับ ได้ยินเสียงน้ำตกนี่ละ ได้ยินเสียงน้ำมันก็มีความชุ่มเย็นในจิตใจครับ อ๋อ แล้วถ้ามีน้ำมันก็มีความสุขเลยนะครับ เสียงสูงเนาะถ้าคนเฮาก็เหมือนกันก็ต้องมีน้ำใจแต่เนาะป่ะขึ้นไปพอตั้งบนแล้วเพิ่นมีติกรรมมีอยู่ไหน ครับ
ปลอดภัย เอากำกล้องอย่างเก็บกล้องอย่างเอาเพิ่นมิติกรรมว่าโอ้อันนี้สาวน้อยสาวแกกำมือนี่มดกำไม้นี่มดสองบนนี่ค่อนข้างหมื่นน้อยเนอะเอาละครับนี่มามันเป็นโคนโอ้โหนะลุงระวังนะไม่ได้นะที่จริงต้นนี้ก็จะไปตั้งบนได้เหมือนกันนะจะมีทางเตลขึ้นไปนี่เป็นมีป้ายบอกว่าระวังทางลื่นโอเคเดี๋ยวให้จะลองเตลขึ้นไปพอตั้งบนนี่กันว่าจะเป็นจะได้ห้องบอกเกยมาครับป่าลองเตลมันได้หน่อยป่าอ๋อขึ้นได้อยู่แล้วไปทางไหนกลมหัวเนอะผมแต่มาได้เป็นวัยรุ่นสมัยเมื่อก่อนอ๋อจะไปทางไหนฮู้โอ้ที่จริงมันก็จะไปขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอ๋อเปิดปิดไว้ละเปิดบ่ฮื้อไปเอาก็ปิ้งลงมาดีกว่าเนาะเจ้าหมูเจ้าจุ่มเคยไปแล้วบอกผมนำไปโพสที่ไหนเด้อตอนนี้นะตอนนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็นักท่องเที่ยวทั้งฝรั่งจะนักครับคนญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนักกว่าเนอร์นี่นะใครคิดถึงความหลังสมัยเมื่อก่อนที่มาแอลกาแฟนี่ก็บอกผมไดเนอร์ส่วนผมบักเกยมาครับเขาเป็นละออนในเวียงกล้ามาแอลตอนที่ทำงานแล้วครับ สมัยเป็นนักเรียนแบบเคยมาแอลเหมือนคนบางคนครับ ผมมาแอลเปิดสอนทำงานละ ได้กี่โหบแล้วครับ ได้พลังเด็ดก่อนลุงพลังนี้เด็ดก่อนครับโอ้โหมีความสุขเลยคอยเปิ่นก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ของลุงตีนะครับอะไรอย่างเหรออินเนี่ยอินสตาร์360อินสตาร์360ของเล่นของลุงสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเป็นนักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนนี่มาจากอุบลมาแต่มาเฮียนมช.อ๋อไม้แอวน้ำตกห้วยแก้วนี่กี่เตือนแล้วครับครั้งที่สองอันนี้ปีแรกเนาะปีหนึ่งอ๋อคณะอย่างครับคณะวิศวกรรมคณะวิศวกรรมลุงคณะวิศวกรรมก่อนนะเป็นสาวอุบลที่กู้เลยครับสกลนครค่ะสกลนครยินดีต้อนรับนะครับผมไม่ค่อยเรียบร้อยคณะเนี่ยวิศวกรรมมันวะอยู่เรื่อยเลยโอ้ยกระแสขอบคุณน้องอย่างครับวิศวกรรมเจ้าเนสหิวค่ะอ๋อขอบคุณนักๆนะครับของเอี่ยมม่วนๆนะครับพี่น้องเชียงใหม่ยินดีต้อนรับสาวอุบลและสาวสกลนครนะครับขอบคุณครับงามก่องามเนาะอ๋อขอบคุณครับยินดีต้อนรับสาวอุบลครับสาวสกลนครนะครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฮาเป็นคนเชียงใหม่เฮาก็ต้อนรับเนาะเอาละครับมีคนลงตีไปแซวเปิ้นชอบว่าเป็นคนแบบเรียบร้อยกะเป็นชอบว่าอีกะ เพราะเป็นสาววิศวกรรมโอ้ยต้นไม้นี่งามขนาดเลยทริปนี้ต้องขอบคุณลุงตีนักเนอร์ที่เป็นกู้เป็นกิ้มปลาผมเตียวไปแอวน้ำตกห้วยแก้วกันชาวหมู่ชาวชุมตีบ่ได้ไปแอวน้ำตกห้วยแก้วเมินแล้วมีโอกาสก็ลองแวะไปพอเนอร์ช่วงนี้น้ำกำลังนักขนาดเลยเอาแล้วเนาะสำหรับวันนี้เอาแต่อีกก่อนขอบคุณชาวหมู่ชาวชุมทุกๆคนนะครับ